สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับติ๊กปลวกแดงครับต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ทำคลิปลงใหม่เลยนะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้เรามาจัดกันนะครับผมก็วันนี้จะพูดถึงเจ้านี่ครับผมหน้าตาแบบนี้นะครับเจ้าลูกปืนล้อหลังนะครับของ Civic FD นะครับน่าจะเสียกันเกือบทุกคันนะครับเวลาเสียนะครับจะมีเสียงหอนนะครับที่หลังรถนะครับเวลาวิ่งหอนตามความเร็วเราเลยนะครับก็คือเสียงหอนคล้ายๆเหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับมาวิ่งอยู่หลังรถเราเสียงดังอื้อเลยนะครับผมก็เสียงมันจะคล้ายๆกับยางที่มันหอนนะครับยางหมดสภาพแล้วมันจะหอนเสียงจะคล้ายๆกันต้องแยกให้ดีนะครับก็ต้องลองยกรถออกมาดูนะครับแล้วก็หมุนล้อนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็คลิปนี้นะครับคลิปเปลี่ยนลูกปืนล้อเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะครับประมาณปีที่แล้วนะครับเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับพอย้อนกลับไปดูแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยละเอียดนะครับก็เลยขออนุญาตทำใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกแม่แรงนะครับใช้แม่แรงยกรถนะครับแล้วก็ถอดล้อลุยกันเลยครับเมื่อเราขึ้นแม่แรงจนล้อลอยแล้วนะครับผมอย่าลืมวาง3ขาด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวทีนี้เรามาลองหมุนล้อดูนะครับตรวจสอบยางตรวจสอบดูว่ามันเสียงมันดังมาจากอะไรนะครับดูยางถ้ายางบวมนะครับจะเป็นที่ยางถอนจากยางนะครับแต่นี้ยางปกตินะครับทีนี้มาฟังเสียงนะครับได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยครับเสียงมันดังมาจากลูกปืนนะครับดังตามรอบยิ่งรอบเร็วก็นะครับเนี่ยเสียงมันคลืดอยู่นะครับผมพอเราวิ่งเร็วๆมันจะดังอึ้งเลยนะครับผมโอเคดังนั้นก็สรุปได้ว่าเป็นที่ลูกปืนนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลูกปืนล้อกันนะครับผมโอเคเอาล้อวางแบบนี้ก็ได้นะครับเซฟตี้อีกหนึ่งเผื่อแม่แรงหรือ3ขามันยุบนะครับมันก็ยังมีแม็กรับนะครับแต่ข้อเสียแบบนี้คือแม็กเราจะเสียด้วยนะครับถ้ารถมันร่วง โอเคเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูนะครับนี่ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยชัดเจนเลยครับเป็นที่ลูกปืนนะครับผมเดี๋ยวเราจะถอดนะครับขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวมันจะมีสายน้ำมันเบรกนะครับเป็นสายอ่อนกับสาย ABS เดี๋ยวเราเอามันออกก่อนนี่เบอร์12นะครับส่วนเจ้าสาย ABS นะครับมันจะเป็นคลิปนะครับแล้วเป็นหัวบานอยู่ด้านในนะครับเราต้องหาอะไรมากดหัวมันนะครับไม่ให้มันบานแล้วก็ดึงออกมานี่ครับเสร็จละนะครับเป็นหัวนะครับบีบมันนะครับโอเคดูดละก็ระวังนะครับในการถอดสายนะครับในการขันน็อตระวังอย่าให้สาย ABS มันขาดนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราถอดชุดคาลิเปอร์นะครับปั๊มเบรกเนี่ยมันจะมีน็อตเยอะอยู่2ตัวนะครับผมตัวนี้ก่อนตัวบนอยู่นี่ครับตัวบนเห็นไหมเนี่ยนี่ครับแล้วก็ตัวล่างนะครับตัวล่างนี่แหละโอเคเดี๋ยวเราถอดกันเลยนะครับผมใช้เบอร์14นะครับนี่ครับต่อไปตัวล่างนะครับ
ตัวนี้เข้าถึงยากหน่อยนะครับผมออกแล้วครับทีนี้เราก็จะสามารถเอาเจ้าตัวคาลิเปอร์ออกได้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับหาอะไรมาลองไว้หน่อยนะครับอย่าปล่อยให้เจ้าตัวคาลิเปอร์มันห้อยนะครับเพราะสายเบรกมันจะตึงนะครับโอเคต่อไปก็ถอดจานเบรกนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถอดเจ้าดิสเบรกเนี่ยนะครับผมทีนี้ดิสเบรกมันจะมีเป็นน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับตัวนี้นะปกตินะครับเขาจะขันไว้แน่นเลยเราจะใช้ไขควงธรรมดาไขไม่ออกนะครับเราต้องใช้เขาเรียกว่าไขควงกระแทกนะครับผมตัวนี้นะครับต้องมีเครื่องมือนี้นะครับไม่งั้นเอาไม่ออกนะครับโอเคนี่ครับเป็นแบบนี้นะจะใส่ตัวนี้โอเคทีนี้นะครับมันก็จะสามารถขยับออกแล้วนะครับไม่มีอะไรยึดละแต่ทีนี้นะครับรถใช้ที่ใช้มานานยังไม่เคยถอดนะครับมันจะแน่นมากนะครับเนื่องจากมันก็โดนฝุ่นโดนน้ำนะครับเราต้องใช้อันนี้ครับผมน็อตเบอร์12นะครับขันเข้าไปในรูนี้นะครับรูตรงนี้นะครับเนี่ยนี่ครับน็อตตัวนี้มันจะไปดันนะครับไปดันระหว่างตัวจานเบรกกับทับตัวลูกปืนนะครับนี่ทำให้มันออกมานะครับผมนี่ออกมาละไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนเอาไปกระแทกนะครับผมแค่นี้ก็หลุดละเรียบร้อยโอเคทีนี้นะครับนี่เจอละเห็นไหมครับเสียงดังเลยชัดเจนดูสภาพมันนะครับโอเคต่อไปก็จะมีน็อต4ตัวนะครับ1 2นี่3แล้วก็4นี่ครับฝั่งนี้นะ4ตัวนะครับแล้วก็ขันจากด้านหลังนะครับนี่2 3แล้วก็4ตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผมต่อไปถอดน็อตนะครับใช้เบอร์14นะครับใครยังไม่เคยถอดอาจจะแน่นนิดนึงนะครับผมเวลาถอดระวังไปโดนสาย ABS ขาดด้วยนะครับให้ระวังไว้ด้วยผมจะคลายให้มันรวมก่อนนะครับเนี่ยพอคลายหลวมก็ใช้มือหมุนออกได้ออกมาครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้โอเคหลุดออกหมดแล้วนะครับมันก็จะหลุดละนี่โอเคนะครับเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ ABS นะครับนี่หน้าตาของลูกปืนนะครับที่มันเสียเนี่ยจะเห็นว่านะครับฝุ่นนะครับมันโดนฝุ่นโดนน้ำนะครับทำให้มีสนิมนะครับทำให้จาระบีข้างในมันเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็เกิดเสียงดังนะครับ
ถ้าเราลองหมุนดูนะครับจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันฝืดนะครับ มันหมุนไม่สมูทว่างั้นนี่ของแท้ติดรถนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้นะครับเป็นของ NTN นะครับผมนี่ถ้าลองหมุนดูตัวใหม่กับตัวเก่านะครับจะรู้สึกว่าเนี่ยมันไม่มีเสียงนะครับมันสมูทกว่านะรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กลับเข้าไปนะครับผมวิธีใส่ก็เหมือนเดิมนะครับผมมันจะมีสังเกตนะครับมันจะมี2ด้านนะครับตัวนี้ด้านตัวนี้เป็นเรียบๆนะครับกับด้านนี้เป็นโค้งๆนะด้านที่เรียบๆเนี่ยมันก็จะอยู่กับนี่ครับกับด้านที่เรียบๆของตรงนี้นะครับคืออยู่ด้านหน้ารถนะครับโอเคลองทำความสะอาดบริเวณนี้หน่อยนะครับผมครับเจ้าลูกปืน NTN นะครับก็ราคา 1,150 บาทนะครับเบิกจากข้างนอกนะครับแต่ถ้าไปเปลี่ยนศูนย์นะครับตัวเนี้ย 3,000 นะครับ2ข้าง 6,000 นะครับผมแต่นี้เราราคาถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับเมื่อก่อนผมเคยเปลี่ยนตั้งแต่ราคา 2,200 บาทนะครับทุกข้างตอนนี้เหลือ 1,150 บาทถือว่าถูกลงมาเยอะมากเลยนะครับเนื่องจากก็มีร้านค้าเยอะแยะนะครับมีร้านอะไหล่เดี๋ยวนี้มาขายอะไหล่กันเยอะนะครับทางออนไลน์ก็ทำให้เรามีตัวเลือกกันมากขึ้นนะครับเป็นผลดีของคนซ่อมรถแบบเรานะเดี๋ยวเราจะใส่ลูกปืนใหม่เข้าไปนะครับโอเคลูกปืนใหม่ของผมอาจไม่ดูใหม่นะครับที่จริงก็คือเป็นลูกปืนที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันนี่แหละครับผมแต่ผมถอดเอาลูกปืนเก่าใส่เข้าไปเพื่อจะถ่ายคลิปนะครับผมก็ขันน็อตไปครับตอนนี้เราขันน็อตยึดลูกปืนนะครับจนแน่นหมดแล้วนะครับเนี่ยลองมาหมุนดูนะครับจะไม่มีเสียงดังเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมต่อไปเราก็ประกอบกับตามเดิมนะครับต่อไปก็ใส่จานดิสเบรกกลับเข้าไปนะครับเดี๋ยวแนะนำให้ฉีดจาระบีไว้ด้วยนะครับโอเคก็เล็งตำแหน่งนะครับเอาให้ตำแหน่งรูน็อตนะครับตรงกับตำแหน่งรูน็อตในลูกปืนด้วยนะครับผมเสร็จแล้วก็ขันกระแทกนะครับอันนี้ก็แน่นนะครับเป็นอันเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ใส่คาลิปเปอร์เบรกกลับเข้าไปนะครับผมครับตอนนี้ผมใส่น็อตยึดคาลิปเปอร์นะครับแน่นเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับสายเบรกนะครับกับสายเซ็นเซอร์ ABS ใส่กลับเข้าไปด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นไงครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังด้วยตัวเองนะครับเนี่ยครับมันมาเป็นดุมแบบนี้นี่แหละนะก็ใครอยากจะเปลี่ยนเองนะครับก็ลองทำได้นะครับถ้าเครื่องมือครบนะครับสำหรับควรเปลี่ยนพร้อมกันไหมซ้ายขวานะครับก็ไม่จำเป็นนะครับข้างไหนเปลี่ยนก็เปลี่ยนเฉพาะข้างที่มันเสียนะครับผมหรือถ้าใครพร้อมงบพร้อมนะครับก็เปลี่ยนพร้อมกัน2ข้างเลยก็ดีนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานมันก็ต้องพอๆกันนะครับข้างนึงเสียอีกสักพักข้างนึงก็ต้องเสียตามนะครับผมก็เปลี่ยนพร้อมกัน2ข้างเลยนะครับลูกปืนมีหลายยี่ห้อให้เลือกกันนะครับของ NTN ก็มีนะครับของยี่ห้อ NSK ก็มีนะครับ
แต่ของ NTN จะเป็นยี่ห้อเดียวกับที่ติดรถมานะครับผมโอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปดูแต่แว่วๆเนี่ยผมสังเกตเห็นแล้วเจ้าตัวลูกยางนะครับคาลิเปอร์เบรกของผมมันฉีกขาดนะครับแต่ผมจะต้องทำการเปลี่ยนละโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ I can swear